สวัสดีครับกลับมาสู่ชาวแก๊งเรามีนาคมนะฮะวันนี้เนี่ยเห็นหน้าเรา3ประสานคือทุกคนจะรู้ว่าพวกเราเนี่ยสนิทกันอยู่แล้วเนาะไม่รู้เลยสนิทแต่สนิทกันยังไม่พอเลยวันนี้เราเลยจะมาทดสอบหัวใจกันทดสอบว่าเราคิดตรงกันไหมสนิทกันเพราะอะไรนะอันนี้ชอบประวัติมากเลย ชอบเลยครับสนิทกันคือเริ่มจากบ้านใกล้พอมามหาลัยปุ๊บอยู่คณะเดียวกันบ้านใกล้กันมันก็เหมือนกับว่ากล้าก็เล็งแล้วว่าต้องสนิทกับบีให้ได้เพราะว่าต้องการครบรถแม่มาถึงเฮ้ยบ้านอยู่ไหนวะก็บอกว่าสาธุประดิษฐ์คนบ้านเดียวกันจริงป่ะกลับกับกูป่ะวันนี้กับไงเอารถมาป่ะไม่ได้มา ไม่ได้กลับด้วยกันโอเคเป็นอย่างนี้วันแรกจากวันนั้นจนถึงวันนี้ปี 4เอาจริงเคยพีคขนาดว่าไปส่งโอเคเดี๋ยวไปส่งแล้วบอกว่าเฮ้ยแป๊บนึงนะแวะให้หน่อยแวะไปสารแดงจอดรับพี่เข้ามาในรถงงนะงงหนึ่งสาธรลงรถแป๊บนึงเดี๋ยวเอาของนึงรับแม่ขึ้นรถอะไรวะเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวไปส่งบ้านหน่อยพอถึงบ้านปุ๊บแม่ลืมว่าต้องไปตลาดลานทรายแม่บอกว่าบิ๊กไปส่งข้างหน้าที่ตลาดลานทรายให้หน่อยเอานี่คนรถนี่ส่วนผมก็รู้จักคู่นี้เพราะว่าเหมือนเจอในผับแล้วเขามีเรื่องใช่หรอไม่ช่วยห้ามไงช่วยห้ามเหรอตอนไหนวะเรื่องมันกลับกันมั้งเราเปล่าเราเล่นเป็นรุ่นพี่ทีมบอลเฉยๆเรารู้จักกันแล้วก็เหมือนแบบนิสัยใจคอตรงกันอันนี้ไม่ได้บ้านใกล้นะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวบ้านใกล้ชอบทำอะไรเหมือนกันมาพี่คิดก็มันแล้วมีกี่ข้อเกมคืออะไรครับเกมการก็คือเดี๋ยวมันจะมีสถานการณ์สมมุติให้ตอบ A หรือ B เดี๋ยวพอบอกโจทย์ไปปุ๊บให้คิดในใจแป๊บหนึ่งห้ามมองกันห้ามคุยกันพอนับ1 2 3ให้ยกคำตอบของตัวเองขึ้นมาก็คือถ้าคำตอบตรงกัน3ข้อก็แสดงว่าซีกันจริงแต่ถ้าเกิดมีใครคนนึงเบี้ยวไปก็แสดงว่าไอ้คนนี้มันนอกข้อพร้อมครับถ้าสั่งผัดกะเพราจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มไข่ดาวคิดA เพิ่ม B ไม่เพิ่มโอ้ยง่ายมา3 2 1ถูกป่ะสบายดีใจเลยมันยังง่ายอยู่อันนี้มันอุ่นเครื่องผมไม่ดีใจเลยมันง่ายไปข้อ2ถ้าวันนั้นมีนัดกับเพื่อนแล้วไปสายข้อ A ขอโทษข้อ B ตีเนียนตอบเลย1 2 3ไม่ต้องคิดก็คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็คือนิสัยพวกเราคือนัดกันเนี่ยนัดเพื่อไม่แบบเพื่อนได้เพื่อสมมุตินะถ้าเป็นเรื่องนัดกันเฉยๆกินเลี้ยงนะไม่มีอะไรสำคัญนะเราต้องการเจอจริงๆเรียวทางคือทุ่มหนึ่งเจอนะนัดกี่โมงผมจะบอกว่า5 โมงจองโต๊ะไว้แล้วไม่จริงบ่าย 2มีสถานที่ถ้าเป็นจองโต๊ะถ้าเป็นมีการจองเกิดขึ้นจะบอกว่า5 โมงแต่ถ้าเป็นบ้านคนบ่าย 2จังหวะตีเนียนของร้านเป็นไงปกติมันจะเป็นคนนัดบ้านมันใช่เป็นคนนัดบ้านมันจะได้แบบไม่สายสบายยังไงก็ถึงมาสายเป็นไงแบบเมื่อกี้รถเสียหน้าฝนตกแล้วรถดับตั้งใจขับรถเข้าไปลุยหน่อยครับใช่คือเสียเวลาสร้างหลักฐานนานกว่าขับรถไปต้องเข้ามาแบบแต่เรื่องพี่หม่ำโหดจริงคือตรงมากผิดเพี้ยนแบบหนักแบบยิ่งกว่าไม่มีมารยาทบอกว่าแล้วเวลาโทรไปตามเขาจะเหมือนแบบรำคาญเราเว้ยแบบจะถึงแล้วแต่นัด5 โมงนะแต่โทรไปตามตอน2 ทุ่มอยู่ไหนถึงแล้วนะกูไปเล่นเขามาขอโทษแต่นัด5 โมงโทรไป2 ทุ่มนะถ้าเวลาไปจีบสาวเนี่ยเราจะขอไลน์หรือขอ IG A ไลน์ B IG ไม่ได้อันนี้นะพร้อมแล้วมานับมา1 2 3ไหนผมก็ไม่อยากเกินว่าทำไมมึงตอบเองดีกว่าทำไมคือพี่บีฟแต่เขาจะขออย่างแรกทำไมบอกพี่บีฟคือเวลาพี่บีฟเขาเข้าไปเขาจะขอไลน์ก่อนเพราะว่าเขารู้ว่ามันสามารถคุยต่อได้เพื่อแบบให้มันซอฟลงเป็นแบบงั้นเอา IG แทนก็ได้ครับเผื่อไลน์ไม่ได้คือพี่บีฟเท่ากับทุกคนนั่นแหละคือเท่ากับทุกคนหมดเลยสูตรเดียวกันโอ้สูตรนี้เลยทุกอย่างมันเป็นสูตรพี่บีเพราะว่าใช่แต่รู้จักผมมาจากมันหมดถ้าเป็นกองทัพคนอื่นเขากุนซือใช่ป่ะพี่บีคือทหารชั้นแนวหน้าบวกคนเดียวไม่มีใครช่วยด้วยยังไม่มีใครผิดเลยวะเฮ้ยโอ้สนิทย้ำปึกกันอยู่แล้วเวลาโทรศัพท์นะไม่ว่าจะโทรคุยกับใครก็ตามจะ A คอไลน์ B โทรด้วยเบอร์โทรศัพท์
อ๋อสี่สามสอง ทำไมโทรเบอร์ เราต้องการความชัวร์และชัดเจนครับเหมือนชีวิตของคนเรานั่นเองครับ แล้วก็พยายามนึกตอนแต่ละคนโทรมาติดต่อกันก็เป็นโทรหมด ใช่ มีไอ้โบ๊ทคนเดียวที่ชอบคอไลน์เพราะมันขี้งก เดี๋ยวกูไม่ได้เข้าไปกูยังโดน ถ้าเลิกกับแฟนเก่า อุ้ย จะ A ยัง follow IG อยู่ หรือ B unfollow อุ้ย หุยแป๊บนึงนะโอ้โหยากอ่ะ มัน แต่ละคน ยากอะมันแล้วแต่เคส เอา อะ เราต้องรู้จักเพื่อนเราเด็ก1 2 3อ้าว โดนเลยไอ้บีฟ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 อันนี้ขอแถลงไขตัวเองก่อนว่าทำไมตอบแบบนี้ จริงๆอะเป็นคน follow แต่ว่าหลักฐานมันมีอยู่ว่า หลายๆคนมันโดนบังคับมัน follow ไป จบแล้วกูได้ดีมาก่อนแล้ว นี่เหลืออีกข้อจบเลยได้ปะ มีหลายข้อผมไม่ เหลือ น่าเลย เหลื ว่ะ อ5ข้อ อุ้ย ถ้าเราเห็นว่าแฟนเพื่อนเราอ่ะนอกใจเพื่อนเรา อืม เราจะบอกเพื่อน A บอกเพื่อนนะ ตอบเลยครับ รอให้เพื่อนรู้เอง ตอบเลยครับ ตอบเลยครับ ตอบเลย ตอบเลย รอไปไหนเพื่อนคนไหน โคตรเร็วโคตรเร็วโคตรเร็ว อ่ะ 1 2 3 100%ครับ บอกอยู่แล้ แต่ ว ถ้าเพื่อนคนนั้นเป็นบีฟไอ้ก้าจะตอบข้อ C ก็คือรอให้มันรู้แล้วหัวเราะใส่มัน อาจจะบอกแต่ถ้าเราก็จะดูให้ว่าแบบเราจะเล่าตามความจริงว่าสมมติว่าเห็นว่ากินข้าวแต่แบบ แต่เราจะเข้าไป ยัง แต่พี่จะเข้าไปทักปะผมเข้าไปทักนะ ทักงานทักก็ทักเลยแล้วดูอาการถ้าแบบทักก็เอาชิลแล้วก็แบบแล้วพูดด้วยว่าแบบเมนชั่นเพื่อนเราอะไรเงี้ย อ้าวเฮ้ย บอกเจอแล้วเจอปะเนี่ยแบบ สมมติผมเจอเฮ้ยบีไม่มาด้วยเหรอ แล้วเขาบอกอ๋ออยู่นี่แล้วก็เนี่ยอยู่นี่กำลังเดินมามันก็จบ เคยเกิดขึ้นปะ ไม่ก็จะเป็นเพื่อนผู้หญิงของแฟนมาทักแล้วก็ฮัลโหล มันต้องเป็นแบบพวกมึง อีกแล้วเอาดิเข้าตัวอีกแล้วเอาดิเข้าตัวอีกแล้ว เบื่อมากเลย ข้อต่อไปครับ ยังตามอยู่เลยอะเอาข้อยากๆมาหน่อยครับ ถ้าเรากำลังอยู่กับผู้หญิงนะ อืม อยู่แบบไหนแล้วแต่คิดนะ เราอยู่กับ คิด ผู้หญิง ดีๆอยู่อ่ะคิดดีๆเพื่อนคิดดีอยู่ แล้วเพื่อนเสร็จโทรมา อืม ข้อ A รับ สาย อ่า ข้อ B ไม่รับปล่อยมันรอไปก่อนหนึ่ง เดี๋ยว ไม่ต้องสืบ ตอบได้เลย อ่า หนึ่งสองสามไอ้บีไอ้บี คือพี่เปิดมือถือในโรงหนังเหรอ ไม่เอานี่เราพูดถึงดูหนังกันอยู่เหรอ ดูหนังโรง นี่พูดถึงอย่างอื่นอีกเดียว หนัง อัน โล นี้ ก เขาคิดภาพตรงกัน2 คนเนี่ย พี่คิดถึงเรื่องอะไร อันนี้เดี๋ยวนะ ทุกครั้งที่กูโทรไปคือมึงรับตลอดเหรอ พูดถึงดูหนังปะ พูดถึงที่มึงคิดเยอะวะ ถ้าแอบชอบผู้หญิงคนนึง เราจะบอกเพื่อนก่อนเข้าไปจีบ หรือจีบติดแล้วค่อยมาบอกเพื่อน โอ้ง่ายมาก พร้อม1 2 3 อะไรวะเนี่ยโอ้ง่ายมากอะไรวะเนี่ยไม่โทรหากันบอกกันตลอด ไม่ใช่แต่พี่ไม่ได้แบบว่าไดเรกหาทุกคนก่อนแล้วพี่เพิ่งบอกผมไงเอ้ยโทษเดี๋ยวนี้ตัดออกก็ได้ แต่ว่าพี่ไดเรกหาหมดไงแล้วพี่ค่อยบอกว่าไปทักคนนี้ไปทักคนนี้ไปแล้วทักคนนี้ไปแล้วถูกป่ะ ก่อน ถามพี่หม่ำถูก เรา ป่ะ เล่นเกมทันไหมรู้สึกจะเริ่มเป็นรายการ ถามพี่หม่ำก่อน จะเริ่มโดนแกงแล้ว คือเขาจะมาบอกว่าเฮ้ยเมื่อคืนกูทักหาคนนี้ไปถูกป่ะ บอกในกรุ๊ปเลยเหรอ ไม่ค่อยมาเล่า อ๋อวันหนึ่งถ้าเราแบบรีบมากๆ ร้อนมีคนร้อน รีบมากๆแล้วลืมแปรงฟัน เราจะบอกเพื่อนหรือว่าเราจะเก็บเงียบไว้คนเดียว โอ้นี่ง่ายอ่ะ1 2 1 2 3 ไอ้เลว เลว ลืมแปรงฟัน แต่ถ้าเกิดว่าลืมกูก็จะไม่บอกใคร ไม่แย่อะไม่เคย แล้วตอบเอทำไม คือแต่ตั้งใจ ไม่แต่ ถ้า แบบ ลืมก็จะ แค่ บอก คิด ไง ตามว่าแบบสมมติลืมจริงๆอ่ะก็จะ ก็จะบอก บอก ใช่แล้วพวกมึงลืมแปรงฟัน ไม่อันเนี้ยเขาเขาเรียกว่าอะไรวะ มันลืมแปรงฟัน เป็นเหมือน ผมไม่ลืมแปรง ไม่ ฟัน เคยลืม เขาเป็นเหมือนเปรียบเทียบนะ เออ เขาไม่ได้พูดเฉพาะเรื่องแปรงฟัน อืม เขาแค่เหมือนแบบประมาณว่า ถ้าเราทำผิดอะไร ถ้าเราทำผิดอะไรจะบอกเพื่อนห จะ รือบ เป อ ล่าก ไหม อันนี้ไม่เป็นคำถามจิตวิทยา ใช่ แต่พี่ไม่บอกอยู่แล้วไง ซึ่งเนี่ยเป็นคนปกปิดอยู่แล้ว ผมไม่เคยลืมแปรงฟัน มึงเป็นคนปกปิด ไม่ ถ้าเพื่อนเล่าความลับให้ฟัง ข้อ A เก็บเงียบ อืม ข้อ B เอาไปเล่าต่อ เล่าต่อกับใครอ่ะ แล้วตกกับใครอ่ะ 1 2 3 เดี๋ยวเฮ้ยมันเป็นคนอย่างเงี้ยนี่เล่าทุกเรื่องเลยเหรอ ไม่ก็เล่าต่อกันเองไงในก เขา ลุ่ม บอกว่าเล่าคือเล่าต่อ เล่าต่อเล่าต่อกันเอง เรื่องเลยเหรอ ไม่ถูกเรื่องคือภาษาการเป็นอย่างนี้ไอ้มาร์ท ไอ้มาร์ท มึงรู้แล้ว
มึงเก็บไว้นะอย่าไปบอกใครพี่ก็บอกพี่หม่ำว่าพี่หม่ำไอ้หม่ำมึงบ อั อน ก นี้บีฟ มึงรู้แล้ว อันนี้บีฟ เก็บไว้นะอย่าบอกใคร แล้วไอ้สองคนนี้มาเจอกัน สุดท้ายผมคุยพี่หม่ำพี่รู้เรื่องเนี้ยก็วันก่อนมาเล่าให้กูฟังเลย อันนี้บีฟเลย ผมแค่แบบมาเช็คว่ารู้เรื่องนี้ยัง แล้วถ้ามันบอกมันไม่รู้มึงจะทำยังไงถ้าบอกมันไม่รู้มึงทำไง สมมติถ้าผมไม่รู้นี้พี่เล่าป่ะ เรื่องของใคร แต่มัน รู้ใจกันทั้งหมด 5 ข้อ ไม่น้อยจังวะ ถ้ามันรู้ใจที่รู้ใจจริงๆเต็มๆที่แบบรู้หมด แตกคอกันไปอีก 5 แล้วคนที่แตกคอกับเพื่อนมากที่สุดก็คือบีฟ ไม่คิดว่าพี่เป็นคนอย่างนี้เลย รู้สึกผิดเลย ใครตอบไม่ตรงคนอื่นเยอะสุดจะโดนลงโทษโดยการดีดมะกอกจากอีก2คนที่เหลือ ดีมือนะ ดีดมือ อย่างเงี้ยทำมืออย่างเงี้ยฮะ คนละ2 ที เอาตรงไหนได้บ้าง เขาตั้งแขนอยู่มึงจะไปตรงไหนแล้วแต่เอาหัวหรือไง นี่เหรอ ตัวนี้นิ้วกลางนิ้วกลางนิ้วกลาง ไม่เก็บเลยเนี่ย เสียงกรอบ ตาย โอ้โหกอก เดินเบาไม่เป็นเลย ไม่อยากทำพี่เลย มันสังเกตนะฮะเนี่ยคือกระดูกนะครับ เมื่อกี้มันเอาเล็บมาโดนกระดูกแบบไปเลยอ่ะ อุ้ยมืดเนี่ยมืด โอเคคราวหน้ามาทดสอบใหม่ดีกว่าน่าสนุกดีแต่ว่าแบบ สนุกมันแต่คำถามคืออาจจะมีบางข้อที่เราตีโจทย์กันคนละแบบ คลุมเครือ คลุมเครือนิดนึง ไม่คือสถานการณ์ในเรื่องราวของชีวิตพวกเราอ่ะมันผ่านอะไรมาเยอะ ใช่ มันจะมีสถานการณ์รูปแบบคล้ายคลึงกัน ใช่ แต่เราเลือกมูฟต่างกันด้วย มีมันก็มีความต่างบ้างแต่สุดท้ายก็จูนกัน แต่ส่วนใหญ่จะแบบสถานการณ์ตรงหน้าเราจะไปต่อได้ดี คือไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไร อาจจะ ถึงเวลา แก้ไขได้ ถึงเวลาเฉพาะหน้า เฉพาะหน้า ไม่ได้ ถึงเวลาอาจจะเกิดปัญหาอาจจะไอเนี่ยอาจจะนี่เป็นตัวก่อปัญหาขึ้นมา แต่ว่าพอเรารวมตัวกันเราจะแก้ แข็ ปัญ ง หา แรง ได้ แข็งแรงแล้วก็ เรา สำเร็ จะ จ ได้หลุดเสมอ สำเร็จ เราจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เสมอถ้าเรา ใช่ รวมตัวกันนะครับผมเราต้องสนิทกันไว้นะครับแล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับปัญหาเกิดขึ้นได้แน่นอนนะ ใช่ครับ แต่เราต้องรักกันเสมอ ใช่ใช่ บอกมึงอ่ะไม่รักกูเลยไม่แต่นิดเดียวเอาจริง อ้าวมีน้อยใจกันด้วย ฝากช่องมีนาคมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วเราไปกันเลยดีกว่านะครับ บ๊ายบาย subscribe ช่องนำนายช่องนำนายช่วยกัน